โอเคพร้อมมากๆอุปกรณ์เตรียมการกันเป็นชั่วโมงเลยเมื่อกี้นี้ เหงื่อชุ่มเลยเตรียมการ เตรียมการเรื่องการชำหน่อ เพื่อ FC โดยเฉพาะค่ะ ครับ โอเค พร้อมค่ะ ครับ จัดค่ะ ก็จากสมมุติว่าเรามีไม้กราฟมีหน่อออกมาทั่วแล้วเยอะแล้ว เราอยากจะเลี้ยงเป็นไม้รากหรือไม้หน่อบ้าง เราก็ไซส์ของหน่อที่จะเอามาชำก็จะอยู่ประมาณ2 เซนขึ้นไป 2 เซน ถึงจะดีถึงจะค่อนข้างง่าย ค่ะ ถ้าเล็กมากไปการออกล่ากก็จะช้าครับเพราะว่าอาหารในตัวอาจจะไม่ค่อยพอเล็กเกินไป ค่ะ อันนี้เราก็จะมาเด็ดเลย คือผมจะใช้น้ำยาเร่งรากช่วย เพราะว่าจะทำให้ออกรากเร็วขึ้นง่ายขึ้น ถ้าเป็นหน่อลักษณะนี้เราก็ที่ผมจะใช้เป็นยาเร่งรากที่เป็นน้ำเพราะว่าตัวทำละลายจะเป็นแอลกอฮอล์จะดูดซึมได้เร็ว เพราะว่าพวกนี้เด็ดหน่อมาแผลจะเล็กมากนะฮะเราก็ต้องมาผสมยาเร่งรากก่อนตามฉลากเขาให้ผสมประมาณ1:1หรือ2:1นี้เราต้องใส่ถุงมือไหมคะปกติผมไม่ใส่ผมใช้ล้างมือเอาแต่ก็มีคนห่วงใยก็ขอบคุณนะครับแต่มันไม่ชินมีคนห่วงใยคุณแม่ว่าตอนที่ทำเทเพาะเมล็ดไม่ได้ใส่ถุงมือไม่ได้ใส่มาใช่ครับแต่คุณแม่ดูแลสุขภาพดีครับล้างมือบ่อยมากครับค่ะครับเราก็จะมาผสม1:1ผมก็ง่ายๆเลยเอาฝาอะไรก็ได้1 ส่วนก็เทไป1 ส่วนก็หาขวดอะไรสักอย่างมาไว้ผสมเนาะครับแล้วก็น้ำเปล่าอันนี้น้ำเปล่านะครับเห็นขวดมันสวยดีออกรายการ ไม่งั้นเดี๋ยวธรรมดาไปก็1 ส่วนเหมือนกันผสมไปครับได้แล้วก็ผสมให้เข้ากันหน่อยค่ะทีนี้เทคนิคคือหลายๆคนไม่ค่อยรู้ว่าการทายาเร่งรากต้องทาทันทีทันใดหลังจากเด็ดหน่อหรือว่าตัดมาคือพูดง่ายๆคือต้องทาแผลสดอย่าปล่อยให้แผลแห้งแล้วทามันไม่ได้ผลเลยต้องทาตั้งแต่ตอนเด็ดมาใหม่ๆผมก็จะค่อยๆเด็ดไปทีละอันเด็ดเวลาเด็ดเราก็เด็ดออกมาเลยครับบางต้นมันหลุดง่ายอย่างเงี้ยคือจะเห็นว่าแผลเนี่ยค่อนข้างเล็กมากเราต้องรีบทาเลยครับแต่เด็ดมาปุ๊บทาแค่นี้ครับแค่นี้เดียวเองแค่นี้เองครับแล้วเราก็วางเก็บไว้ครับค่ะก็วางเก็บเอาไว้อย่างนี้ครับค่ะโอเคเราก็เด็ดอันต่อไปเรื่อยๆตามแต่อันไหนที่เราคิดว่าจะเอามาชำหน่อและตามขนาดได้แล้วครับอ๋อหยดเลยอ่ะนิดเดียวมากนิดเดียวครับเพราะว่าแผลเล็กมากฮะทาก็คือติดเดียวมันก็ทั่วแล้วครับก็วางทิ้งไว้อันนี้ไม้กราฟลักษณะเดียวกันไม้รากก็เหมือนกันครับถ้าเป็นคนที่มีไม้รากแตกหน่อเยอะแล้วต้องการชำหน่อเราก็เลือกหน่อเลยโอ้สวยจังเลย2 ต้นนี้ใช่ครับอันนี้ก็จะเลือกหน่อที่เด็ดง่ายผมจะเลือกหน่อที่เด็ดง่ายๆก่อนเพราะว่าบางหน่อรู้สึกยังเสียดายอันนี้เอามาแค่สาธิต จะเลี้ยงเป็นกอครับจะเป็นฟอร์มกอครับได้ความรู้มากเลยคุณเดียวเพราะว่าพี่ทำผิดมาแล้วทาเลยปุ๊บแค่นี้เองเสร็จแล้วก็เก็บไว้ครับเรียบร้อยครับก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับอันไหนที่เราต้องการจะชำหน่อก็เด็ดออกมาทายาเร่งรากแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 วันโอ้โหทิ้งไว้ 5-10 วันเลยครับอาจจะทิ้งไว้แค่ 2-3 วันแล้วเอาไปปลูกเลยก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยชอบทิ้งไว้นานๆเพื่ออะไรคะไม่มีเวลาทำฮะบางทีก็ลืมค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะค่ะเป็นเหตุผลที่มีเหตุผลมากครับด้วยมายาเหมือนทำกับข้าว
หลังจากพัมพามาแล้ว อันนี้ 5 เด็ วั ด น ไว้ ผ่านไป อันนี้เดือนหนึ่งแล้วครับ เดือนหนึ่งแล้วตายแล้ว ลืมครับ อ๋อลืม ลืมครับ มันก็จะอยู่แห้งๆของมันอย่างนี้ เมื่อวานไปทิ้งไว้ตากฝน ลากออกเลยครับ ใช่เห็นมีลากออกเล นี่ครับ ย ลากออกเฉยเลย ลากก็จะออกอย่างนี้อืม หลังจากเราทิ้งไว้จนลากออก แต่บางทีไม่ต้องถึงลากออกก็ได้นะครับ 5 ถึง 10 วันเนี่ย ค่ะ เราก็เอาไปปลูกได้แล้ว ค่ะ ต่อไปวิธีการชำ ช้าก่อนคุณเดียวคะ ครับ เมื่อกี้นี้คุณสอนว่า ให้เอา2 เซนนะคะ ครับ แต่ต้นที่คุณจะเอามาทำจริง ๆ เนี่ย ผมบอกว่า เซนเดียวเองค่ะ ครับมันจะยากหน่อยนะครับ ที่เล็กกว่านี้ก็มีแต่ตายไปแล้ว คืออันนี้คืออันที่ดี ครับ แต่อันนี้คือ อันนี้คืออันที่เสี่ยง อันที่เสี่ยง แต่อันนี้ นะคะ มีประสบการณ์แล้วไงครับ อ๋อ ทำได้ ทำได้ ครับ ทำได้ ถ้าใคร นะคะ อยากเสี่ยงไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้ ก็ทำได้ก็ลองดู ก็ลองดู อันนี้ ครับ ลากขึ้นเต็มเลยค่ะ คุณเดีย คว รับผม การ ค่ะ เตรียมก็คือกระถางเราจะลองก้นด้วยหินภูเขาไฟ หรือว่าถ่านทุบชิ้นใหญ่ เพื่อระบายน้ำดี อันไหนอันใดอันหนึ่งก็ได้ อ๋อนี่คือให้เลือกระหว่างถ่านกับหินภูเขาไฟ ใคร แล้วแต่ว่าใครมีอะไร ด้ บ้านไหน ด้ด มีอะไร ฮ ก็ใช้ บางทีผมก็ใช้อันนี้ ได้ บางทีผมก็ใช้อันนี้ฮะ อ๋อ ได้หมดเลย ค่ะ แล้วก็ใส่ดินที่เราปลูกเนี่ยครับ ดินแล้วแต่ละสูตรของใครก็ใส่มาประมาณนี้ ไม่ต้องเต็มอ่าฮะ ดินปลูกเนี่ยค่ะ ก็ ค คื รั อบ ว่าสวนใครสวนมันเนี่ยที่บอกว่ามีหลาย ๆ สูตรที่มีคนเขียนมามันมีหลาย ๆ สูตรจริง ๆ ห ค่ะ ลายสูตรมากครับ มันจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของที่ที่ ใช่ นั้น ฮะ อืม ไม่มีของใครดีที่สุด มีแต่ของใครเหมาะกับที่ไหนแค่นั้นเองครับ ชนะเลิศใช่แล้วค่ะ คำตอบอันนี้ ครับ หลังจากใส่ดินไปแล้ว ก็จะได้มาประมาณนี้ครับ อืม อ่าฮะ ค่ะ อันนี้เทคนิคที่ผมใช้นะคน ค่ะ อื่นไม่รู้ใช้ยังไง อันนี้คือทรายหยาบทรายก่อสร้างเนี่ยครับทรายเขาเรียกทรายหยาบที่เขาไว้ใช้สำหรับก่ออิฐอะไรเงี้ยฮะ ค่ะ ของผมใช้ผมก็ชอบที่จะเอามาล้างเพื่อความสะอาด แล้วก็เวลาหยิบจับมันก็สบายมือ ค่ะ ไม่มีฝุ่น ไม่มีฝุ่น ครับ นะคะ แล้วก็นี่ แล้วก็ คืออุปกรณ์ของแม่ค่ะ อุปกรณ์ของแม่ขโมยมายืมมา เมื่อกี้ชวนแม่มาทำด้วยแม่บอกว่า ให้เดียวทำลูกชายเก่ง ใช้คำนี้ ครับ ก็ผมจะโรยทรายอยู่ข้างหน้า โอ้เยอะเหมือน ค่อ กัน น ข้าง นะ ห คะ นาหน่อย ผมชอบโรยที่มันหนาหน่อย จริงๆ อยากจะโรยหนากว่านี้ ทีนี้กลัวไม่พอ ประมาณสัก1 ถึง 2 เซนได้1 เซนดีกว่าครับ ประมาณ 1 เซน 1 เซนนะคะ แล้วเกลี่ยออกมา เพราะว่าทรายเนี่ยคือ เดี๋ยวเวลาเราชำเนี่ยจะเห็นว่ามันลงไปง่าย แล้วใช้อย่างแห้งนะครับ แห้งแล้วการที่จะวางต้นไม้ไปมันจะค่อนข้างง่าย อืม ครับ อันนี้เรียกว่าแห้งสนิทเลยแหละ แห้งสนิทเลยครับฮะหลังจากนั้นเราก็จะมาหยิบหน่อที่เตรียมไว้เอามาชำอันนี้มีรากแล้ว บางต้นที่เรารออาจจะมีรากออกมาก็ได้อันนี้มีรากแล้วเราก็จะปักไปเบาๆธรรมดา ปักอย่างนี้ ค่อยๆ เล เรีย ย งใช่วางเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยฮะกดลงไปเบาๆอย่าให้รากช้ำถ้ามันมีรากออกมานะฮะก็กดลงไป ทีนี้ ครับ รากมันไม่ได้ถึงชั้นดิน ใช่ครับนั่นแหละครับที่ต้องการครับ ไม่ให้ลากถึงชั้นดินครับ เพราะว่า ทำไมคะ ทรายเนี่ยเป็นวัสดุที่ค่อนข้างสะอาด การที่ต้นไม้เนี่ยยังมีเฉพาะราก อืม ถ้าไปเจอกับอินทรีย์วัตถุ ซึ่งสามารถย่อยสลายได้มันก็จะอาจจะทำให้ถ้ามันติดเชื้อก็อาจจะทำให้รากเน่าง่ายฮะแต่ว่าถ้าทรายเนี่ยมันสามารถมีแค่ความชื้นแล้วก็มีความสะอาด แล้วที่สำคัญมันถูก มีแต่ข้อดีหมดเลย ใช่ครับนี่ครับ ถ้าพี่บ้านพี่ไม่มีทรายพี่ใช้ดินญี่ปุ่นแทนได้ไหม ดินญี่ปุ่นผมก็เคยใช้นะใช้อย่างเม็ดละเอียดสุดนะครับ ก็ทำลักษณะอย่างนี้เดียวกันหมดเลยใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ผมไม่ใช้เพราะว่ามันแพง
พี่มีฐานะ อ๋อโอเคครับ งั้นใช้ได้ตามสบายครับ เราก็จะเรียงไปกันเรื่อย อืม ๆฮะอันนี้ตายแล้วครับ ทิ้ง ซึ่งก็คือเวลาเอาหน่อมาวางๆเงี้ยก็ ครับ ก็อย่าคิดว่ามันจะไม่มีโอกาสตายอะเนาะ มีครับ โอ มัน กาส สิ่งมีชีวิตนะครับ อืม ทำต้นไม้ตายนี่เรื่องเล็กครับ ค่ะ เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติครับ ค่ะ ถ้าต้นไม้ไม่ตายเลยเนี่ย การเล่นการสะสมอาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับ อืม มันต้องมีตายบ้าง อืมสัจธรรมอีกข้อหนึ่งจาก ใช่ คุณเดียว ครับ แคคตัสค่ะ มีเกิดก็ต้องมีตายครับ ค่ะ จริงๆแล้วแสดงว่าขนาด ครับ เล็กอะก็ใช้ได้เนาะ ได้ แต่ว่า ครับ ก็อาจจะมีความ ได้ เสี่ยง มีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่ามันอาจจะแห้งไปก่อน ค่ะ เพราะว่าน้ำในตัวเขาน้อย ค่ะ ยังอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้ในการออกรากอะ อ๋อ ฮะแต่ว่าถ้าน้ำในตัวเยอะพอก็คือขนาดใหญ่หน่อยเนี่ยโอกาสตายก็จะน้อยลง ค่ะ ความเสี่ยงก็จะน้อยลง อืมนี่เมื่อเช้าพี่กำลังจะเด็ดหนอเหมือนกันนะ มาชำแล้วก็ ครับ ยังไม่ได้ทำเพราะทำไม่ทัน ครับ นี่คือได้เทคนิคไปเลย ครับดีเล แล้ว ยครับ ก็มะพร้าวมีความลังเลว่าเอ๊ะรอยเขาโตอีกนิดนึงค่อยเด็ดนี่ก็ได้รู้ไปเลยว่าเออรอให้2 เซนดีกว่า รับ แล้วค่อย เรีย เด็ บ ด ร้อย ค่ะ มีตายไป2หน่อ ตายไป2 หน่อนะ ครั คะ บหลังจากนี้ยังไม่เสร็จครับอ่า อ้าว จะเห็นว่ามันจะดูลอยๆหน่อย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวลดน้ำเลย บางทีมันก็จะหลุดกระเด็นแล้วก็ลอย ไม่ได้ความชื้นเต็มที่ เราก็จะโรยไปเลยครับโรยไปนี้ถ้าที่ดีที่สุดก็คือประมาณครึ่งต้นได้เลย เพราะเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาเอง ก็คือให้เหมือนทรายเนี่ยที่เล็กๆเนี้ยแทรกเข้าไปตามร่องภูเพื่อที่จะจับยึดไม่ให้เวลาเขามีรากมันดันตัวเองลอยขึ้นมาอ่าฮะ อ๋อ แต่ว่าถ้าลอยไปแบบเนี้ยเดี๋ยวพอทรายเริ่มเปียกเขาก็จะจับต้นไว้อ่าฮะ อืม เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งไม่ให้ ค่ะ รากลอยไม่ให้ต้นลอยจากรากที่ออกมาดัน ค่ะ ค่อยๆโรยไป ค่ะ ก็โรยไปแบบ เรียบร้อยครับ พอสมควรประหนึ่งว่าเขาอยู่ในทะเลทรายค่ะ ครับ คือโผล่มาสักประมาณครึ่งต้นก็คือดีให้ได้รับแสงแดดนะฮะ โรยเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปรดน้ำ อืม อันนี้ผมแอบไปรดแล้วแต่เป็นอันอื่น ค่ะ รดน้ำมาแล้ว ราย ก็ การ จะเป็น ทำกับข้าวค่ะ เหมือนรายการ อืม ทำกับข้าวครับ อ๋อ มันก็ยุบลงไปจ อั ริงๆ นี้ เนาะ ครับมันก็จะยุบลงไป แต่ว่ามันก็จะเกาะต้นไว้ไม่ให้ลอยอ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ทำสักเมื่อวานหรือวันซืนไม่ทราบจำไม่ได้แล้วครับ ค่ะ ค่ะ ครับ คุณเดียวบางต้นเนี่ยจมลงไปมากเลยนี่ ครับ โอเคใช่ไหมคะ โอเคครับไม่เป็นไรครับอ่าฮะได้เลยครับ ค่ะ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ชำหนองอย่างนี้แล้ว ครับ ก็ปล่อยเขาไปเลย จนกระทั่ง ครับ ต้นเขาเริ่มมาชนกัน ข้อระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าปล่อยให้วัสดุปลูกแห้งนานเกินไป การชำรากจำเป็นต้องมีความชื้นเพื่อที่จะกระตุ้นการออกรากอ่ะฮะ อืม ถ้าแห้งต้นไม้จะไม่ค่อยออกรากอ่ะฮะ ค่ มันจะช้าลง ช้าลงครับ อ๋อ เพื่อพอมีความชื้นปุ๊บ มันจะแอคทีฟเร็วขึ้นอ่ะฮะ ค่ะ ครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะลดน้ำบ่อยหน่อยเพราะเขายังเล็กอยู่ ครับ แล้ว ครับ เมื่อไหร่จะย้ายกระถางได้ล่ะคะ ก็ผมก็จะปล่อยจนมันเบียดกันประมาณนี้ฮะ ทีแรกตอนชำก็ไซส์ประมาณนี้เหมือนกันเซนกว่าๆ2 เซน อันนี้เริ่มโตต่างคนเริ่มโตแล้วเริ่มจะเบียด อันนี้เราก็เอาไปแยกเป็นเดี่ยวๆได้แล้ว อ๋อ นะฮะ ค่ะ เนี่ย ค่ะ การทำก็ลักษณะเดียวกันครับ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้พอร์ตเล็กก็ได้เนาะ ใช่ครับ จะ อืม พอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่แล้วแต่ปริมาณหน่อ ค่ะ จำนวนที่เรามีอ่ะค ค่ะ รับ แล้วแต่เลย ซึ่งถ้า ใช่ เกิด ครับ ว่าใช้เม็ดใหญ่หน่อยเงี้ยก็ ครับ ก็ ก็ พอร์ตใหญ่หน่อยก็ได้ ใช่ได้ครับ แต่ก็ ได้ ใช้ ครับ วิธีการเดียวกัน เหมือนกันเลย ดิ คน รับ ปลูกเหมือนกัน ใช่ครับ อ๋อโอ้ได้ความรู้มากเลยค่ะ เรื่องชำหน่อนะคะ ก็หวั ค ง รับ ว่าแฟนรายการที่เขียนเข้ามานี่จะถูกใจนะคะ หวังว่าจะเขียนเข้ามาเป็นคอมเมนต์ว่า ครับ ทำได้แล้วเอาไปลองทำกันดูนะคะ ครับ เอาไปลองทำกันดูค่ะ สนุกสนานการชำหน่อเนี่ยแล้วก็ทำได้ง่ายด้วย ครับ ขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณครับ ค่ะ